เดี๋ยวพาไปดูน้ำตกเหวนรกนะครับว่าจะสวยขนาดไหนหาไม่เจอต้องไปหาไหมขึ้นบันไดครับไปดูน้ำตกเหวนรกว่าจะเป็นยังไงเจ๊อ๊อฟพาลุยก็ว่าพาคนแก่มาทรมานหมุนหมุนหมุนทั่วไป